สรุปแล้วไต้หวันเป็นประเทศหรือไม่เป็นประเทศมีข้อถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้นะครับว่าไต้หวันเนี่ยหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐจีน Republic of China ปัจจุบันมีสถานะเป็นประเทศหรือเป็นรัฐเอกราชหรือไม่ดังนั้นนะครับในการที่เราจะเข้าใจในเรื่องนี้นั้นได้นะครับก่อนอื่นเราจะต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวของประวัติศาสตร์ไต้หวันหรือว่าสาธารณรัฐจีนอย่างคร่าวๆกันก่อนครับย้อนกลับไปภายหลังการปฏิวัติซินไห่ในปี 1921 อันเป็นการปฏิวัติค่อนล้มระบอบจักรพรรดิของจีนประเทศจีนได้ถูกปกครองโดยรัฐบาลของสาธารณรัฐจีนที่ได้ถูกสถาปนาขึ้นโดยผู้นำของการปฏิวัติซินไห่ซึ่งก็คือดร.ซุนยัตเซนแต่กว่าที่สาธารณรัฐจีนจะปกครองประเทศจีนได้อย่างเบ็ดเสร็จได้นั้นก็ต้องรอจนกระทั่งถึงปี 1928 เมื่อผู้นำอย่างเจี้ยงไคเชกสามารถกำราบบรรดาขุนศึกที่มีอิทธิพลอยู่ตามมณฑลต่างๆของจีนได้ครับทว่าหลังจากนั้นสาธารณรัฐจีนภายใต้การนำของเจี้ยงไคเชกก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูใหม่ก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนสาธารณรัฐจีนหรือรัฐบาลของพรรคก๊กมินตั๋งจึงได้เปิดศึกทำสงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนยาวนานเกือบ10 ปีจนกระทั่งในปี 1937 ทั้งสองฝ่ายได้สงบศึกกันชั่วคราวแล้วก็ได้หันมาร่วมมือร่วมใจกันเพื่อต่อสู้กับญี่ปุ่นที่ได้เข้ามารุกรานกับประเทศจีนในช่วงเวลานั้นครับแล้วก็ในปี 1945 เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลงและญี่ปุ่นก็ได้เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ก๊กมินตั๋งแล้วก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์ของจีนนั้นก็ได้หันมาเปิดศึกทำสงครามกันอีกรอบหนึ่งครับและสงครามในครั้งนี้ก็จบลงไปในปี 1949 ด้วยชัยชนะของฝ่ายคอมมิวนิสต์จีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตงก็ได้กลายเป็นผู้ปกครองแผ่นดินจีนแต่เพียงผู้เดียวครับทุกคนในขณะที่เจียงไคเชกและพรรคก๊กมินตั๋งอดีตผู้นำของจีนตอนนี้ก็ได้ลี้ภัยออกจากประเทศจีนไปซึ่งสถานที่ที่เจียงไคเชกเลือกที่จะลี้ภัยไปนี้ก็คือเกาะไต้หวันหรือว่าเกาะฟอร์มูซาเกาะขนาดใหญ่ทางตะวันออกของจีนครับและเกาะที่ไต้หวันแห่งนี้เองที่เจียงไคเชกได้สถาปนารัฐบาลของสาธารณรัฐจีนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่มีประเทศจีนอยู่2ประเทศซึ่งได้แก่สาธารณรัฐจีน People's Republic of China หรือจีนคอมมิวนิสต์ที่ปกครองจีนแผ่นดินใหญ่และสาธารณรัฐจีนหรือจีนไต้หวันที่ปกครองบริเวณเกาะไต้หวันครับถ้าถามว่าในช่วงเวลานั้นจีนคอมมิวนิสต์กับจีนไต้หวันจีนไหนที่ได้รับการยอมรับมากกว่ากันคำตอบก็คือจีนไต้หวันครับนั่นก็เพราะว่าตัวแทนของจีนในองค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติก็คือจีนไต้หวันภายใต้การรับรองและการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในขณะที่จีนคอมมิวนิสต์กลับไม่ได้รับการยอมรับจากชาติสมาชิกของสหประชาชาติยกเว้นชาติคอมมิวนิสต์ด้วยกันเองอย่างสหภาพโซเวียตครับแต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นในปี 1971 เมื่อจู่ๆแล้วตัวแทนของจีนในสหประชาชาติก็ถูกเปลี่ยนมือจากจีนไต้หวันมาเป็นจีนคอมมิวนิสต์แบบเสียดื้อๆเลยทีเดียวครับสำหรับที่มาของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็มาจากการที่สหรัฐอเมริกาได้เปลี่ยนแปลงนโยบายด้านการทูตด้วยการหันไปจับมือกับจีนคอมมิวนิสต์เนื่องจากสหรัฐรู้ว่าในตอนนั้นเนี่ยจีนมีความขัดแย้งร่วมกับสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของอเมริกาด้วยเหตุนี้นะครับจีนไต้หวันจึงถูกขับออกจากการเป็นตัวแทนของจีนในสหประชาชาติและส่งผลให้จีนคอมมิวนิสต์กลายเป็นตัวแทนของจีนในสหประชาชาติจนมาถึงทุกวันนี้ครับถ้าหากถามว่าในตอนนี้ไต้หวันมีสถานะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องตอบนะครับว่าไต้หวันมีสถานะเป็นรัฐเอกราชในทางปฏิบัติหรือทางพฤตินัยครับกล่าวก็คือว่าไต้หวันไม่ได้เป็นสมาชิกของสหประชาชาติซึ่งเปรียบเสมือนว่าไต้หวันไม่ได้เป็นรัฐที่สมบูรณ์แบบมีเพียงแค่ราว 25 ประเทศของสหประชาชาติที่ยอมรับไต้หวันจากชาติสมาชิกเกือบ 200 ประเทศครับดังนั้นในทางกฎหมายหรือว่าทางนิตินัยไต้หวันจึงยังไม่ได้เป็นรัฐที่มีเอกราชอย่างสมบูรณ์แบบครับแต่สำหรับในบางองค์กรระหว่างประเทศโดยเฉพาะองค์กรที่เกี่ยวข้องกับกีฬาไต้หวันก็จะได้รับการรับรองในฐานะที่เป็นประเทศหรือว่าเป็นรัฐเอกราชยกตัวอย่างนะครับก็เช่นสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่ารวมไปถึงคณะโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC ซึ่งองค์กรทั้งสองนี้รับรองไต้หวันในชื่อจีนไทเปหรือว่า Chinese Taipei อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ไต้หวันนั้นไม่ได้รับการยอมรับก็เพราะว่าจีนคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นตัวแทนของจีนในสหประชาชาติได้กล่าวอ้างว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่มาตั้งแต่แรกแล้วครับดังนั้นในมุมมองของสหประชาชาติไต้หวันจึงถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองครับแต่สำหรับไต้หวันแล้วทุกวันนี้แล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้อ้างสิทธิ์ในการมีอำนาจอธิปไตย
และการเป็นรัฐเอกราชที่สมบูรณ์ถูกต้องมาตั้งแต่ปี 1949 ครับผมและพวกเขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่อย่างที่มีการกล่าวอ้างมาดังนั้นในอนาคตเราต้องมาดูกันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับจีนไต้หวันจะมีบทสรุปอย่างไรต่อไปและไต้หวันจะได้รับการยอมรับในฐานะรัฐเอกราชในเวทีสากลหรือไม่ครับเพื่อนๆสามารถกลับมารับชมคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube ฟังแฟร์และที่ Spotify ฟังแฟร์ครับผมสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ